ทีนี้ก็จะใส่หมูสับนิดนึงปูอัดกุ้งค่ะแล้วก็ปลาหมึกทำอาหารง่ายๆกับครัวพี่พิไลค่ะวันนี้จิมก็จะชวนมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะสูตรนี้นะคะจิมใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้แล้วก็เส้นวุ้นเส้นค่ะส่วนใครชอบเส้นไหนนะคะก็สามารถเปลี่ยนได้ตามชอบส่วนรสชาติต้มยำนะคะใครชอบรสจัดๆต้องตามไปดูกันเลยค่ะส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลน้ำข้นค่ะเราจะแยกออกเป็นทั้งหมด2ส่วนด้วยกันค่ะมาดูส่วนของน้ำซุปกันก่อนก็จะมีมันหัวกุ้งนะคะก็เป็นกุ้งสดนะคะแล้วก็ตัดส่วนหัวแล้วก็ส่วนเนื้อแยกไว้หัวมันจะไว้ทำน้ำซุปนะคะมีข่าหั่นแว่นน้ำมะนาวคั้นสดน้ำตาลทรายซุปหมูก้อนน้ำพริกเผาตะไคร้ซอยพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกขี้หนูแดงนะคะตำหยาบๆน้ำปลาหัวกะทิถ้าใครไม่ทานกะทิจะเปลี่ยนเป็นนมข้นจืดก็ได้นะคะวันนี้สูตรของเราใช้เป็นหัวกะทิค่ะมีใบมะกรูดแล้วก็ส่วนของเครื่องปรุงนะคะจะเป็นเหมือนเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะใครชอบรสไหนก็สามารถปรุงเพิ่มทีหลังได้ค่ะก็จะมีพริกไทยป่นพริกป่นน้ำส้มสายชูถั่วลิสงคั่วป่นน้ำตาลทรายน้ำปลามาดูส่วนอื่นของก๋วยเตี๋ยวกันบ้างค่ะก็จะมีกุ้งสดอันนี้แกะเปลือกพาล้างเอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะหมูสับคั่วปลาหมึกสดหั่นเป็นแว่นๆปูอัดผักชีฝรั่งซอยต้นหอมผักชีซอยเส้นก็จะมีวุ้นเส้นนะคะแล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ผักสดนะคะวันนี้จะมีผักสลัดมีคะน้าแล้วก็ถั่วงอกค่ะหรือใครชอบผักชนิดไหนก็หามาใช้ได้เลยนะคะส่วนผสมทั้งหมดก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะเริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะใส่ซุปหมูก้อนลงไปข่าหั่นแว่นตะไคร้ซอยแล้วก็มันหัวกุ้งนะคะทีนี้จะต้มให้เดือดเลยค่ะพอเดือดอีกรอบแบบนี้นะคะจนมีกลิ่นหอมดีแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะใบมะกรูดฉีกแล้วก็ขยำใส่ลงไปนะคะเพื่อให้มีกลิ่นหอมตามด้วยพริกขี้หนูสวนที่เราตำไปแล้วค่ะความเผ็ดก็ตามชอบเลยต้มยำเราก็จะรสจัดนิดนึงนะคะคนอีกรอบนึงค่ะใส่น้ำพริกเผาค่ะคนให้น้ำพริกเผาพอละลายค่ะตอนนี้สีสันเริ่มมาแล้วนะตามด้วยหัวกะทิค่ะทีนี้ต้มให้เดือดอีกรอบนึงค่อยใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะพอเดือดอีกรอบแบบนี้นะคะให้ลองชิมรสชาติดูค่ะแล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบเลยแต่ไม่ต้องให้ออกเค็มมากนะคะเพราะว่าเผื่อปรุงเพิ่มทีหลังได้ค่ะโอเคได้แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราจะใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงไปแล้วก็ปิดไฟเลยเราก็จะได้น้ำซุปต้มยำแล้วค่ะทีนี้เราจะมาลวกเส้นเตรียมไว้นะคะก็ต้มน้ำให้เดือดจัดๆเลยค่ะเราจะลวกวุ้นเส้นก่อนนะคะเส้นสามารถเปลี่ยนได้ตามชอบนะคะใครชอบเส้นอะไรก็ใช้ได้เลยค่ะวุ้นเส้นนี่ลวกแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะประมาณนี้ค่ะได้ละเขย่านิดนึงเทใส่ชามไว้ก่อนค่ะต่อไปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้นะคะเราจะใส่ลงไปเลยแล้วก็คนๆนิดหน่อยค่ะรอให้เส้นสุกค่ะวิธีสังเกตว่าเส้นสุกนะคะเดี๋ยวมันจะม้วนแล้วก็เป็นใสๆค่ะก็ใช้ได้ละจะเห็นว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้นะคะจะม้วนแบบนี้แล้วก็ใสดีแล้วค่ะใช้มือลองหยิบดูก็ได้ค่ะถ้ามันนุ่มๆเด้งๆนี่คือได้แล้วนะคะเราก็จะตักออกเลยใส่ชามไว้ก่อนค่ะพอลวกเส้นเสร็จแล้วก็จะลวกผักค่ะถั่วงอกลวกแป๊บเดียวก็พอค่ะใช้ได้ละ
แล้วก็จะลวกผักคะน้าค่ะคะน้าก็ลวกไม่นานนะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็จะลวกกุ้งต่อเลยนะคะลวกแค่พอสุกสะดุ้งก็พอค่ะประมาณนี้ค่ะได้แล้วก็ตักพักไว้ก่อนทีนี้รอให้น้ำเดือดจัดๆค่อยใส่ปลาหมึกลงไปค่ะพอน้ำเดือดจัดๆแบบนี้นะคะใส่ปลาหมึกลงไปเลยยังไม่ต้องคนนะคะปล่อยไว้สักครู่ค่ะทีนี้ก็คนนิดหน่อยค่ะจะสังเกตว่าปลาหมึกเปลี่ยนเป็นตัวขาวๆแบบนี้แล้วนะคะเราถึงค่อยคนค่ะลวกแป๊บเดียวก็พอแล้วค่ะอันนี้เราจะปิดไฟเลยนะคะโหน่ากินมากเลยแล้วก็ตักปลาหมึกขึ้นเดี๋ยวเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะก็เตรียมชามแล้วก็วางผักสลัดด้านข้างแบบนี้นะคะวันนี้จิมมี2เส้นนะคะก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้แล้วก็วุ้นเส้นค่ะเดี๋ยวเราทำก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ก่อนนะคะก็ใส่ลงไปเลยใครชอบเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามชอบนะคะผักคะน้าค่ะถั่วงอกทีนี้ก็จะตักน้ำต้มยำนะคะราดลงไปเลยราดลงไปเยอะๆแบบนี้ได้เลยค่ะทีนี้ก็จะใส่หมูสับนิดนึงปูอัดคือใครชอบกินอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะกุ้งค่ะแล้วก็ปลาหมึกโรยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ตักใส่ชามแบบนี้นะคะถ้าใครจะทานนะคะก็ปรุงถั่วลิสงคั่วเพิ่มได้พริกป่นนะคะความเผ็ดก็ตามชอบเลยพริกไทยนิดนึงพวกน้ำปลาน้ำส้มน้ำตาลนี่สามารถปรุงเองนะคะส่วนวุ้นเส้นนะคะก็ทำเหมือนกันได้เลยเดี๋ยวเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลกันเลยค่ะอันนี้เป็นต้มยำแบบว่ายังไม่ได้ปรุงอะไรนะคะรสดั้งเดิมก่อนเดี๋ยวลองชิมก่อนน้ำต้มยำแบบว่าแซ่บมากเผ็ดเปรี้ยวหอมมะนาวหอมพริกขี้หนูสวนค่ะแล้วก็หอมมันกลิ่นกะทิด้วยมันจะเป็นคนละกลิ่นกับนมข้นนะคะอันนี้เป็นแบบว่ากะทิล้วนๆเลยเดี๋ยวลองมาชิมตัวเส้นกันบ้างอันนี้ชิมเป็นเส้นวุ้นเส้นนะนี่มีเส้นเซี่ยงไฮ้แล้วก็เส้นวุ้นเส้นอันนี้จิมชอบวุ้นเส้นมากกว่านี่เลยแซ่บเหมือนกินต้มยำทะเลเลยปลาหมึกก็สดกรอบลองชิมกุ้งกันบ้างนะคะกุ้งแบบว่าตัวแดงๆเด้งๆแบบนี้เลยนะคะเด้งดึงมากเลยดีงามมากๆเลยค่ะชอบน้ำมันกินแล้วสดชื่นแซ่บอร่อยมีแรงใครที่ชอบกินเมนูต้มยำทะเลนะคะก็ลองทำดูได้ค่ะสูตรนี้น้ำข้นแล้วก็ใส่กะทิด้วยหอมมันแล้วก็อร่อยสุดๆลองทำเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ